เด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดเลี้ยวเบิ่งการนี่เนาะที่ว่าหลายผู้หลายคนอาจจะเห็นแล้วแต่หลายคนยังไม่เห็นตัดยิกเสือเก็บเปิดกองมาเบิ่งได้เด้องามหลายคือใช่คือเป็นต้นไม้ที่ว่าจะไหนแต่ว่าต้นนี้คืองามเพื่อท่านนี่คือได้มาเบิ่งเนาะคือว่าสุดยอดแล้วสำหรับทางประกาศบ้านเฮาในท่องเที่ยวมาทวิตอาจจะลำบากไงทางยางมาน้ำตกแต่พอมาเห็นน้ำตกเราจะรู้สึกหายเหนื่อยเลยตอนนี้โอเคฝากไว้เด้อเรตัดยิกเสือเนาะ